สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบาราต้าค่ะช่วงนี้นะคะก็ซัมเมอร์กันแล้วนะคะแล้วก็ดูชุดดิฉันก็น่าจะรู้นะคะว่าดิฉันอยู่โรงแรมข้างนอกนะคะฉันไปเที่ยวทะเลค่ะซึ่งก็เดาว่าทุกคนนะคะกำลังจะหาเล็บแต่งหน้าไปทะเลกันใช่ไหมบอกว่าถ่ายรูปแบบว่าสวยอะไรอย่างนี้ดังนั้นวันนี้เลยเอาเมคอัพที่แบบว่าอุปกรณ์ไม่มากแล้วก็แต่งแบบไม่วุ่นวายมากนะคะที่สำคัญคือเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยก็ออกมาดูดีโดยที่บางทีอาจจะแบบไม่เก่งในการใส่ฟิลเตอร์หรือบางทีบางคนอาจจะไม่ได้ชอบใส่ฟิลเตอร์ในรูปเยอะไม่ชอบแต่งรูปเยอะอะไรอย่างงี้นะคะเมคอัพนี้ก็จะเป็นเมคอัพที่แต่งแล้วแบบสวยเลยนะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่าวุ่นวายอะไรมากนะคะแล้วบางทีเนี่ยเราไปต่างจังหวัดเยอะเราอาจจะพกของเยอะมากไม่ได้ใช่ไหมคะตาก็จะพยายามลดอุปกรณ์ให้น้อยมากที่สุดนั่นเองนะคะแต่ว่าสวยปังแน่นอนนะคะไปดูกันดีกว่าว่าลุคนี้จะออกมาเป็นยังไงไปเลยเริ่มแรกนะคะก็คือถอดแว่นก่อนนะคะอันนี้หน้าสดอาบน้ำเรียบร้อยนะคะเราก็ต้องบำรุงผิวก่อนนะเพราะว่าเราจะไปทำร้ายผิวใช่ไหมมันก็ต้องเติมวิตามินให้ผิวนิดนึงนะคะเดี๋ยวต้าจะใช้อันนี้ก่อนเลยเมอร์ซี่วิตามินซีนะคะไมโครวอเตอร์เอสเซนนั่นเองไม่รู้ทำไมต้องเขย่าติดนิสัยเขย่าเหมือนบางทีมันไม่ต้องเขย่านะคะใช่จะเทลงฝ่ามือแบบตั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะสักประมาณสักหยดหนึ่งคือไม่สามารถเอียงให้ดูได้นะมันจะเป็นน้ำใสๆเพราะมันจะคว่ำนะคะสักหยด2 หยดอะไรเงี้ยแล้วก็ตบลงบนผิวได้เลยอย่างนี้แต่ถ้าใครจะใช้แบบว่าสำลีเหยาะลงสำลีแล้วก็ทาก็ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าแรกๆที่ต้าแบบว่าลองใช้ต้าก็ทำแบบนั้นเหมือนกันเพราะต้าก็ไม่รู้ว่าแพ้หรือไม่แพ้ใช่ไหมแต่พอรู้แล้วว่าใช้ได้สบายๆนะคะก็เทลงบนฝ่ามือแล้วก็ตบลงผิวเลยแนะนำว่าใช้แบบตบก็จะดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเปลืองนะคะมันไม่ได้ซึมเต็มที่สัก2 ขยอกเนี้ยชึกๆก็พอแล้วนะคะเพราะมันเป็นน้ำมันจะแบบแตกตัวได้ดีอันนี้นะต้าไปสอยมาจากที่วัดสันนะคะเมอร์ซี่อันนี้จากราคาประมาณ790มันเหลือประมาณ490 บาทก็ไปเห็นคนอื่นเขารีวิวกันมาเพราะว่าเขาก็เค็มๆมาในเรื่องของสิวไงเห็นคนอื่นเขารีวิวดิฉันก็เป็นอะไรคาดการตลาด1ตอนนี้ก็ใช้มาน่าจะครึ่งขวดแล้วมั้งใช้ลงไปเยอะเหมือนกันนะคือก็ไม่ได้คิดว่าจะใช้ได้นานขนาดนี้แต่ว่าผ่านมาครึ่งขวดแล้วยังงงๆนะคะข้อดีเลยคือรู้สึกว่าพอมันเป็นน้ำมันจะง่ายในเวลาที่มันตอนเช้าอะไรเงี้ยบางทีคือต้าเป็นคนหน้ามันใช่ป่ะบางทีถ้าตอนเช้าทานเนี่ยมันเป็นครีมมากๆมันไม่ไหวแล้วก็พอมันเป็นน้ำมันซึมง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญตั้งแต่ใช้มาต้าก็สังเกตตั้งแต่พอเทสครั้งแรกที่เราใช้แบบเทลงสำลีแล้วก็เช็ดอะไรเงี้ยเป็นโทนเนอร์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าพวกรอยสิวสังเกตดูนะคือทุกคนไปไล่ดูแต่ละคลิปของต้าทุกคนน่าจะเห็นวิวัฒนาการผิวของเรามาเรื่อยๆนะคะสังเกตว่ารอยแดงจากสิวอะไรเงี้ยไอ้พวกรอยดำอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันฟื้นตัวได้ไวอันนี้ไม่ได้อุปทานหมู่ไปเองแต่ว่าเราเป็นคนสังเกตหน้าตัวเองเรื่อยๆนั่นเองนะคะคือถ้าเป็นคนผิวแดงง่ายใช่ไหมมันก็จะมีรอยจ้ำแดงๆอะไรเงี้ยรู้สึกได้เลยว่ามันฟื้นตัวได้ไวดีมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยใช้มาเรื่อยๆนะคะต้าใช้แล้วไม่ได้เป็นสิวเพิ่มแต่อย่างใดที่สำคัญน่าจะรู้ว่าต้าช่วงนี้อินกับการตั้งแคมป์ใช่ไหมออกไปตั้งแคมป์ออกไปผจญแดดอะไรอย่างเงี้ยก็หน้ามันก็หมองอยู่ช่วงนึงตั้งแต่ใช้มารู้สึกว่าหน้ามันคัมแบ็กเข้าที่มันสว่างขึ้นนั่นเองนะคะไอ้พวกดำๆแดดๆอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นเรามักจะคิดว่าวิตามินซีมันจะกัดหน้าใช่ปะแต่อันนี้ไม่กัดแปลกมากไม่รู้นะครับไม่รู้เขาผลิตยังไงอยากรู้ไปถามเขาเองดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเฮ้ยก็เปลี่ยนความเชื่อความแบบวิตามินซีของเราไปได้แบบพอสมควรใครที่เป็นสิวง่ายแล้วก็กำลังหาพวกน้ำตกวิตามินซีหรือแบบทำช่วยให้หน้ากระจ่างใสแบบที่ไม่แสบไปลองดูนะคะอันนี้ของเมอร์ซี่วิตามินซีนะคะเดี๋ยวใช้หมดขวดแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีจากนั้นพอน้ำตกมันซึมก็ซึมตั้งแต่ตอนพูดพร่ำทำเพลงมาเมื่อกี้แล้วนะคะก็ทาครีมกันแดดนะคะขาดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้11 โมงแต่คือแดดแบบแรงมากทาครีมกันแดดนะคะอันนี้ของ True Task Clinic นะคะเป็นของคุณหมอนะคะคุณหมอที่ทำหน้าให้ตานั่นแหละกันแดดมันค่อนข้างจะ SPF สูงนะคะวิธีการทากันแดดก็เขาก็ให้2 ข้อนิ้วเต็มสูงไปคือต้าใช้มาตั้งแต่ตอนที่ทำหลุมสิวแล้วนะมันไม่มีกลิ่นนะคะก็ไม่ค่อยมีสีด้วยทาไปเลยกันแดดเราไม่ต้องเหนียมนะคะบางคนชอบลืมเว้ยทากันแดดแนะนำว่าเขาให้ทาไปยันใบหูเลยนะทากันแดดเสร็จแล้วนะคะเราจะไม่ลงรองพื้นกันนะคะวันนี้เราจะใช้คอนซีลเลอร์อย่างเดียวนะคะคอนซีลเลอร์วันนี้คุณป้าจะใช้เคลียร์โนสนะคะอันเดิมคือเอาไว้ปิดแค่เฉพาะจุดนะคะนั่นก็คือทั้งหน้า
ไม่ใช่เราจะลงแค่คอนซีลเลอร์ก็พอเหตุผลที่ต้าไม่ใช้รองพื้นเพราะว่าอย่างบางทีสมมติว่าเราไปอยู่กลางแดดระหว่างวันสำหรับคนที่มันหน้ามันมากแล้วก็หมองง่ายอะไรเงี้ยลงรองพื้นมันอาจจะแบบชิบหายกลางอากาศก็ได้ใครจะไปรู้ก็ได้ดังนั้นก็นี่แหละลงแต่คอนซีลเลอร์เฉพาะแบบรอยสิวอะไรเงี้ยก็พอแล้วไม่ต้องแบบว่าเปรี้ยวรองพื้นก็ได้แต่ถ้าใครแบบไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะหากันแดดที่เป็นผสมเบสรองพื้นก็ได้นะคะตรงนี้แล้วเราก็เกลี่ยเลยอีกอย่างนึงมันช่วยประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าด้วยนะจริงๆจุดยุทธศาสตร์ที่ถ้าสมมติว่าคนไม่มีรอยสิวแนะนำให้ลงนะคะใต้ตาอย่างนี้แล้วก็ปึ๊ดนะข้างจมูกตรงร่องแก้มขอบปากแล้วก็ตรงช่วงหน้าผากนิดหน่อยเท่านั้นน่าจะสว่างแบบเลยลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยนะคะสังเกตว่าเห็นปะหน้าเราจะยังแบบว่าไม่มันจะไม่ค่อยหมองง่ายอะไรอย่างงี้นะคะงานต่อมามันจะเป็นอะไรไปได้นะคะแล้วก็ตัดภาพไปลงแป้งกันเลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่ลงอะไรทับแล้วและแป้งวันนี้เราใช้คือปีลังกาค่ะนี่เห็นไหมสะท้อนวิบวับนะคะอันนี้นะคะชื่อว่าเจ้านาง Perfect Bright UV 2 Way Powder Foundation นะคะแป้งผสมรองพื้นนั่นเองต้าใช้เบอร์02นะคะแต่จริงๆมันจะมีอีกเบอร์นึงที่ใกล้เคียงก็คือเบอร์ C21 นั่นเองนะก็จะมีความใกล้ๆกันมากมันจะแบบเหลื่อมล้ำกันอยู่แบบนี้เดียวนะคะจริงๆเขาก็มีครบหมดนะคะตั้งแต่ขาวสุดยันแบบเข้มสุดนะคะเดี๋ยวสวอตสีให้ดูตอนนี้ดิฉันก็ใช้กันแบบฮิตแพนไปหมดแล้วนะคะวันนั้นทำตกด้วยแบบนี่ไงไม่ใช่วันนั้นละวันนี้เราทำตกแตกไปแล้วนะคะนี่ใช้จนแบบฮิตแพนแล้วแม่สภาพมันเลยดูเละเทะนะคะนี่เบอร์02มันก็จะติดความแบบสีออกเหลืองๆนิดนึงนะคะเพราะต้าเป็นคนผิวออกทางเหลืองหน่อยนะคะให้ดูพับทำไมพับน่าเกลียดมากเห็นดูพับนะคะเราสามารถบิวได้นะคะว่าเราจะเอาบางหรือว่าหนาหรือว่าแบบกลางๆก็ได้นะคะส่วนใหญ่ต้าจะใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดเนี่ยที่สภาพพับมันดูเป็นอย่างนี้เพราะว่าต้าชอบใช้น้ำแร่ฉีดแบบนี้นะคะแล้วก็ขยำนิดนึงแล้วก็ชุบแป้งถ้าใครอยากได้บางๆก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นแปรงนะคะแปรงในการปัดเอาแต่วันนี้เราอยากได้แบบว่าปกปิดหน่อยแล้วก็ใช้พับนะคะเห็นปะมันคือแบบปิดไปเลยอะปกปิดแบบไปเลยอะปกปิดเลยมันก็จะดีนะคะในระหว่างวันมันก็จะทำให้เราหน้าแบบว่าไม่ค่อยเยิ้มด้วยจะบอกว่าใช้มาตั้งนานแฟกต์ที่ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาผสมน้ำมันตับปลาฉลามเขาบอกว่าเอาไว้เพิ่มความชุ่มชื้นมึง Amazing ปะเป็นอินกิเดียนที่รู้สึกว่ามันก็มีนะคะน้ำมันตับปลาฉลามมันจะปาดก็ได้ไม่ปาดก็ได้แต่ว่ากดมันก็จะดีกว่านะคะมันก็จะทำให้อยู่กับผิวเราได้นานขึ้นแล้วก็เขาบอกว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรนะซอฟต์โฟกัสที่ช่วยเบลอผิวอะไรเงี้ยอย่างบางคนที่รู้สึกว่าอยากใช้แป้งแล้วลูกขุมขนตรงจมูกมันกว้างๆอะไรเงี้ยนะคะก็เทคโนโลยีนี้เขาก็ช่วยในการแบบเดิมเลยนะคะเบลอผิวได้รอยมรสุมต่างๆนะคะก็ปิดไปเห็นปะร่องจมูกอะไรเงี้ยคือแป้งที่มันผสมรองพื้นแล้วมันเบลอผิวด้วยแบบเนี้ยก็ดีนะคะเวลาที่บางทีเราไปถ่ายรูปกลางแดดอะไรเงี้ยแดดมันจะชอบตกลงมาใช่ปะถ้าสมมติว่าเราใช้แป้งฝุ่นอย่างเดียวไม่ผสมรองพื้นนะมันอาจจะแบบไม่ได้ cover ขนาดนั้นอาจจะไม่ได้เบลอผิวขนาดนั้นอะไรเงี้ยเวลาที่แสงมันกระทบมันก็จะแบบอาจจะดูหน้าเขาเรียกอะไรหน้าไม่ค่อยผ่องก็ได้นะคะแนะนำว่าใช้แป้งผสมรองพื้นก็จะดีที่ใช้บ่อยๆนะคะเพราะตัวนี้มันค่อนข้างกันน้ำกันเหนือได้ดีนะแป้งเจ้านางแล้วก็คุมมันได้แบบดีเลยคือสามารถใช้ออกงานได้ตามปกติหรือว่าบางทีเราไปอยู่ในที่ร้อนจัดๆอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้แบบดีเลยตอบโจทย์ได้ดีนะคะราคาก็ไม่แพงตลับละ399 บาทมั้งคือใช้ได้นานนะที่ใช้มาแบบกว่ามันจะหมดในนี้เขามี SPF ใส่มาด้วยนะคะเป็น SPF 20 PA 3 บวกนะคะก็จะได้ดับเบิลเข้าไปกับกันแดดจะได้แบบว่าช่วยกันแดดนั่นเองนะคะตอนนี้หน้าเหมือนลงรองพื้นปะบอกเนี่ยนี่คือเป็นแป้งที่แบบพวกก่อนซื้อเถอะจริงๆเหมือนลงรองพื้นเลยอะแบบแต่แนะนำว่าให้ใช้ฟองน้ำเงี้ยแล้วก็สเปรย์น้ำแร่นะฉีดปังไปซื้อกันได้ที่ Eve and Boy นะคะ Beautrium งี้วัสสันโลตัสอะไรอีกวะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็คอนวีนะคะมีทั้งออนไลน์มีทั้งหน้าร้านหาซื้อง่ายมากสุดจะปังอย่าลืมทาคอเดี๋ยวหน้าร้อนนะคะจบงานผิวไม่มีแล้วนะคะมีแค่นี้นะคะบอกแล้วว่าง่ายมากอุปกรณ์เราจะน้อยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปแต่งตากันดีกว่าไปเลยจริงๆแล้วตอนแรกต้าจะใช้ทาแต่ว่ารู้สึกว่าสีอาจจะร้อนแรงไปหน่อยนะคะก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันนี้เป็น Too Faced ที่เพิ่งซื้อมานะสีมันก็จะออกแบบว่าธรรมชาติหรือวะก็ธรรมชาติแหละนะคะเดี๋ยวเราจะแต่งในโซนมาแบบนี้แบบแคทอายนิดนึงเฉียวมีความแบบจิกๆไงแม่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแต่งยังไงนะคะไปเลย
ตอนนี้นะคะสีก็คือได้แล้วนะหลังจากนั้นก็ต้องเขียนอายไลเนอร์เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่คอมพลีทมันจะไม่เฟี้ยวฟ้าวนะคะอายไลเนอร์วันนี้เราจะเขียนจากตรงนี้จนถึงขมับหูไม่ใช่ยาวไปนะคะเราเล่นจะเขียนแบบว่าให้มันแบบวิ่งออกมานิดนึงก็ถือว่ายาวพอสมควรอะแต่แบบมันก็ไม่ได้เวอร์มากเลยวะสำหรับต้ามันไม่เวอร์เนาะแล้วก็แน่นอนว่าอายไลเนอร์ของเราก็ต้องทนน้ำทนเหงื่อนะคะเพราะไม่งั้นคือมันจะแพนด้ากลางอากาศมาเป็นสโมกี้อายใต้ตาในระหว่างวันไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะไม่สวยเราจะใช้สิ่งนี้เบยนี่คืออายไลเนอร์ของเจ้านางนั่นเองนะคะแพคเกจจิ้งข่าวรวนจัวเจียหน้าจัวหน้าเจียเหมือนเดิมอันนี้เป็นเจ้านาง long lasting นะคะตัว waterproof eyeliner นั่นเองนะคะสีดำสนิทดำปิดนะคะแล้วก็หัวเป็นหัวแบบกันที่แบบเราสามารถ control ได้แบบนี้เลยจะแบบเส้นเล็กเส้นน้อยหรือว่าเส้นแบบบุ้มบุ้มได้หมดแล้วคือสีแบบเข้มข้นหัว eyeliner มันประมาณ 0.5 เท่านั้นเองนะคะซึ่งแบบเล็กมากซึ่งก็ดีนะคะมันจะทำให้เราเขียนง่ายแล้วก็ทำให้เขียนแล้วได้เส้นคมแบบนี้เลยอะเห็นปะมันจะคมแบบคมฟริบเลยนี่ต้ามาเขียนคิ้วด้วยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูนะคะไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวช่วงตอนเขียนเราจะกั้นหายใจนะคะเดี๋ยวฉันจะพากให้ฟังค่ะตอนนี้ก็เขย่ากันนะคะเพราะว่ามีลูกกิ้งแบบนี้นั่นแสดงว่าเขาให้เราเขย่าลูกเหล็กไม่ใช่ลูกกิ้งเราวางตั้งแบบนี้นะคะแล้วก็ไปเลยนี่เรียบร้อยนะคะคมกริบถ้าเราจับปุ๊บบาทนะคะคมมากราคาถูกมากนะคะแท่งละ199 บาทนะคะเขาก็จะวางขายข้างๆแป้งเจ้านางเมื่อกี้นะคะที่ฉันใช้ไปนะคะก็วางคู่กันอย่างนี้นะคะหาซื้อได้ที่เดียวกันนั่นเองนะคะตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยตุ๊กจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดขนตาปลอมกันทั้งบนทั้งล่างนั่นเองนะคะขนตาปลอมรายละเอียดอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้าทิ้งไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะคะเพราะอ่านชื่อไม่ถูกไปทิ้งไว้ข้างล่างนะติดขนตาปลอมด้านบนแล้วก็ด้านล่างเดี๋ยวเรามาเก็บดีเทลให้เรียบร้อยกันค่ะไปจากนั้นนะคะแอบเพิ่มหัวตานิดนึงสังเกตว่าฝั่งเนี้ยตาเพิ่มไปเลยเห็นปะมันจะมีความคมขึ้นมานิดนึงนะคะเราใช้อายไลเนอร์นะอันนี้ดูดีๆนะสะกิดนิดหน่อยนี่แบบนี้เดียวจริงๆอะแล้วดูเส้นให้มันต่อกับข้างในด้วยนะคะทำงี้คือขั้นตอนนี้ไม่ทำก็ได้แต่ว่าหาเรื่องนะนิดเดียวตึงเห็นปะมันจะมีความแตกต่างขึ้นมาหนึ่งหัวตาเราจะจิกลงมาอีกนิดนึงนะคะคือถ้าใครหัวตาเปิดอาจจะเขียนเป็นสามเหลี่ยมก็ได้แต่ว่าต้าเนี่ยเป็นคนหัวตาซ้อนแบบนี้ใช่ปะต้าก็เลยเขียนได้ประมาณนิดนึงนะคะข้างล่างไม่ต้องปล่อยไปเลยเพราะเราทาอายแชโดว์ไปแล้วเบามือเวอร์จากนั้นนะคะเอาอายไลเนอร์เจ้านางนี่แหละเก็บงานตรงนี้นะคะเวลาที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยหรือเวลาสาดแฟตมันจะได้ไม่เห็นเป็นขาวเราดูห่างด้วยว่าเฮ้ยห่างมันแบบเท่ากันไม่ว่าบอกเลยว่าอายไลเนอร์คมๆมันดีนะมันช่วยให้เราแบบกำหนดเส้นได้แบบง่ายมากสุดปังเห็นปะตาเราจะแบบยาวขึ้นเฉียวขึ้นอย่างงี้ไปเขียนคิ้วกันค่ะท่านเชิมเอามาสคาร่าที่เราแบบปัดขนตาไปเมื่อกี้นะคะมาปัดคิ้วแบบนี้คิ้วมันจะได้ตั้งๆนะคะจากนั้นใช้ดินสอเขียนคิ้วสีอะไรก็ได้นะคะแต่เดี๋ยววันนี้ต้ามีแพลนแล้วว่าต้าอยากผมสีเข้มนิดนึงนะคะก็ใช้สีเข้มเลยล่างโครงแบบบางๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบมากมายจากนั้นนะคะปล่อยนี้ก่อนแล้วเราจะทำการหลอกท่านผู้ชมทางบ้านนะคะด้วยการใช้อายไลเนอร์เขียนขนคิ้วปลอมขึ้นมาเพราะว่าต้าเป็นคนไม่มีขนคิ้วตรงช่วงนี้ใช่ไหมต้ากันทิ้งไปแล้วใช้อายไลเนอร์เจ้านางนี่แหละค่อยๆสกิดนะคะถ้าใครไม่มั่นใจแนะนำว่าใช้ทิชชู่ซับก่อนอันที่ส่วนเกินไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราต้องเก็บอยู่แหละมางานแก้มนะคะกับงานเชดดิ้งเนี่ยต้าแนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบฝุ่นก็จะดีนะเพราะว่าอย่างน้อยคือมันจะได้ไปช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้แก้มเราใช้ทอมฟอร์ดละกันอันนี้สีที่เป็นอยากเลยเกินนะคะแล้วก็ Benefit Hoola อันนี้เราจะมาเชดดิ้งด้วยบรอนเซอร์ด้วยนั่นเองนะคะสีมันกำลังแบบปูบ่มแดดอะไรอย่างงี้คือการใช้เป็นครีมบางทีบ้านเราเมืองร้อนมากๆมันมีสิทธิ์ที่จะแบบละลายได้นะคะซึ่งเราก็ไม่อยากละลายกลางอากาศไหมรอบนี้เราไม่ได้เน้นทุกอย่างให้เป็นสีชมพูเท่าไหร่นะมันจะได้เข้ากับแดดอันร้อนแรงใช้แป้งอันที่เล็กลงกว่านี้นิดนึงนะคะในการเก็บรายละเอียดงานนิดหน่อย
เราก็ใช้ฮูลูนวดให้มันเข้ากับบรัชออนไปเลยนะคะไฮไลท์นะคะขอเป็นเบกก้าเนื่องจากว่าอยากให้ทาตรงนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลหรืออีกฝั่งหนึ่งของวิลล่าเราต้องเห็นลิปนะต้าจะใช้เป็นแบบกลอสนิดนึงนะคะถ้าใครจะแบบแมตก็ได้ต้ามันก็ได้ทั้ง2แบบแหละแต่ว่ารู้สึกว่าตาเราอะมันแมตแล้วดังนั้นพอมันเป็นกลอสมันจะได้พัมปิ้งออกมานั่นเองนะคะนี่ต้าใช้ Fenty 03นะคะ Honey Wafer ต้าวันนี้น่าจะเข้ากับเมคอัพที่เราแต่งไปแล้วนะแต่ถ้าไม่เข้าก็ทำอะไรเปลี่ยนกระทันหันจ้าได้อยู่นะเมฆผสมสีนูดเพิ่มดีกว่าเห็นไหมคนเราเปลี่ยนใจกันได้วิปังว่ะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปใส่คอนแทคเลนส์นิดนึงเพราะว่าตอนนี้คุณตั้มมองไม่เห็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปแบบแต่งองค์ทรงเครื่องนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ Got the chick I call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel like smoking, plus she good at charming cobras. I feel like I'm chosen, but she ain't the only one. No. Got the chick I call it Katia. She be acting bougie, then she came through and tied me up. Now she just a groupie, got the aura of the mafia. Her friends wish they knew me, but they ain't the only ones. No. What they want, what they want, what they want. Dollar signs, yeah, I know it's what they want. What they want, what they want, what they want. Y'all ain't fooling me at all. Ooh, ooh, ooh. I've been at this shit for 9 years. Now they start to call. I'm a DIY pioneer. They tryna get involved. Yippee-ki-yay, got to set it off. I'm probably the only one. Yeah, I'm correct when you approach me. เรียบร้อยค่ะและนี่ก็คือ finish look นั่นเองนะคะอยู่ในร่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะออกแดดก็จะเป็นแบบนั้นที่ดิฉันได้ออกไปถ่ายชิงนอกริมพูลวิลล่าให้ดูนั่นเองนะคะถ้าไปทะเลตอนนี้ก็คงจะไม่เกรียมนะคะก็เลยถ่ายพูลวิลล่าข้างนอกให้ดูว่าเวลา outdoor มันเป็นยังไงนะคะเรียบง่ายแต่ปัวนะคะของน้อยอุปกรณ์แบบไม่ได้เยอะมากมายนะคะเอาเข้าจริงก็พกกันนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคะแต่งออกมาถ่ายรูปสวยแน่นอนแล้วก็เข้ากับทุกโทนชุดเลยไม่จำเป็นต้องแบบสีฟ้าก็ได้นะคะสีเหลืองสีเขียวหรือว่าบางคนจะสีสันมากกว่านี้ก็ได้นะคะโทนชุดขาวชุดดำเมคอัพโทนนี้คือแต่งเข้าได้หมดอย่างบางคนอาจจะแบบบิกินี่สีจัดมากๆก็ยังเข้าได้เหมือนกันก็ลองเอาไปแต่งกันดูนะคะแล้วก็ใครแต่งแล้วไปเที่ยวทะเลถ่ายรูปมาอวดด้วยเด้อจะได้รู้ว่าผลงานแบบนี้มันเป็นยังไงนะคะเมื่ออยู่บนหน้าคนอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณต้าก็ต้องขอตัวแบบว่าไปแล้วนึ่งนะคะจะไปถ่ายรูปบ้างนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ใครได้อะไรลุคอะไรนะคะก็รีเควสกันมาได้นะคะสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบายขอให้เที่ยวซัมเมอร์กันอย่างสนุกสนานนะคะ